ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาเอาตัวรอดจากกลางทะเลนี้กันนะคะ รู้สึกว่าแบบ คือใครอยากเล่นก็โหลดมาเดี๋ยวทิ้งลิงก์ให้ได้เลยนะเจ๊เดี๋ยวเค้กทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ คือว่าแอบเล่นไปแล้วก่อนหน้านี้แต่ว่าลืมอัดเพิ่งนึกได้ว่าจะอัดอะค่ะ ตอนนี้เราเลเวล3แล้วนะคะเราก็จะมาขยายแพรกันก่อนเนาะเนี่ยตกใจแมว มาขยายแพรกันปังอ่ะ เอ้า อันนั้นหายไปไหนก่อนค้อน นี่ ไม่ได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาคาบเบ็ดตกปลากันนะคะ เอ้า อยู่ไหน อยู่นี่หรือเปล่าอยู่นี่ทุกคน ได้แล้วนะ เราก็จะมาตกปลากันเดี๋ยวสามารถใช้มือหยิบได้นะคะ ถ้ามาอยู่ระยะใกล้ เราให้เป็นสีฟ้า ตกเลย อันนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้ แต่ว่าเค้กเล่นกับเพื่อนไม่ได้ มันแบบพยายามหลายครั้งแล้วมันไม่ได้ อะไรอ่ะ ได้อะไรมา ทุกคนเรามาตกใหม่นะ เมื่อกี้ตกเราได้ปลา หวังว่าจะไม่ได้ของที่มันแบบเกลือนะ ถ้าได้ปลาฉลามขึ้นมาแบบนี้ไม่เล่นนะ อุ้ยทุกคน เราได้ปลานีโมไม่ใช่เลย เราต้องขยายแพนะคะ โอ้ยกดผิดอะรู้สึกว่าเราจะขาดจริงๆด้วยนะคะ ขาดอันนี้แล้วก็เอามาเลย เชือก9 อัน มา เราต้องขยายแพเพื่อที่จะแบบค่ะ ทุกคนเราลืมไปเลยว่าตอนนี้เราเริ่มหิวแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราได้ที่ปิ้งมาแล้วเนาะ โอเค เรามาปิ้งปลากินกัน ปิ้งสิ หรือว่ามันต้องใช้อะไร ไม้ปะ ไม้เล่หนูแล้วแต่ว่าเราจะทำไฟยังไงล่ะทีนี้จริงด้วยโอเคนะคะ หน้าปลาแบบจะกินก็กินฉันสิสุกเก็บของรอจ้า เฮ้ย อยากกินแล้วสิ ตอนนี้รู้สึกว่าจะหิวน้ำกินน้ำก่อนโอเคจ้าอุ๊ยถ้ามีโอกาสเล่นได้จะชวนน้องมาเล่นด้วยนะคะตอนทำไมเสียงเงียบแต่หนูลบโอ้ เก ทุ ม ก อ ค อก น แต่หนูลบเกมออกไปแล้วอ่ะ ปลาไหมอ๋อ ปลาไหมเก็บกินจ้าทำไมหัวมันหายไปไหนวะ ไม่รู้แหละกินได้เหมือนเดิม อุ๊ยปังอ่ะ อุ๊ย อะไรก่อน ไม่กล้าลงไปอ่ะ คือมันอาจจะมี ลงไป จระเข้บ้าหรือ พี่ เป คน ล่า อื่นเขากล้าลงไปนะ โอ้ยรู้สึกว่าแผลจะไม่ขยับเลยนะคะเนี่ย จริงจัง อยากให้ปลาฉลามโผล่ขึ้นมา อย่าไม่มีหรอก ลองกระโดดตรงน้ำไปสิแล้วก็ขึ้นมาแบบ บ่ ไม่มีใครกล้า มันน่ากลัว
มันสวบพี่ตายทำไง พี่คนอื่นเขายังกล้าเล่นเลย อุ๊ยเค้กว่าเราต้องการน้ำซึ่งอันนี้มันคืออะไร คืออะไรอ่ะอ้ายอย่าตีสิ อันนี้คือ อ่ะ อะไรอ่ะ เฮ้ย แล้วอันนี้คืออะไรที่ตักน้ำปะที่ตักน้ำแหละ มาตัก อุ๊ย สมจริงเวอร์เฮ้ยแก หล่อมาก ทำไมท่าเดินแบบจัสติน เอ้ย ไมเคิลแจ็คสันยกเล่นนะท่ากระโดด โอ้ยท่ากระโดดแบบน่ารักคิกคุอโนเนะมาก วันไม่ทำอะไรนะคะ เล่นแต่เกมหมายถึงเรานี่แหละ ตกใจนึกว่าหอง รู้สึกขี้เกียจตัดต่อคลิปขึ้นมาดินานทีลงคลิปแล้วเนี่ยเพิ่งว่างนะปิดเทอมว้าเกือบตกน้ำตกใจหมดนึกว่าตัวอะไร อันนี้ทำยังไงอ่ะ ใช้ไม้เหมือนอันนั้นหรือเปล่า เฮ้ย จริงๆด้วย ตอนแรกตอนที่เล่นตอนนั้นอะนึกว่าแบบ มันทำยังไงวะทำไมไม่ได้กินน้ำสักที เฮ้ย แป๊บเดียวเองเหรอ ฮ่า มีน้ำกินแล้วทุกคน ตักน้ำเฮ้ย ได้ปลามา1 ตัวเหรอ ใช่เหรอ ใครอยากให้มีต่อ EP 2 นะคะ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ จะมีคนดูหรือเปล่าก่อน เดี๋ยวจะมาต่อ EP 2 นะจ๊ะ บ๊ายบาย